34 34 34 Ở trong tàu hỏa. On the train. บนรถไฟ บนรถไฟ Đây là tàu hỏa đến Berlin phải không? Is that the train to Berlin? นั่นรถไฟไปเบอร์ลินใช่ไหมครับ นั่นรถไฟไปเบอร์ลินใช่ไหมคะ Bao giờ tàu chạy? When does the train leave? รถไฟออกเมื่อไหร่ครับ รถไฟออกเมื่อไหร่คะ Bao giờ tàu đến Berlin? When does the train arrive in Berlin? รถไฟไปถึงเบอร์ลินเมื่อไหร่ครับ รถไฟไปถึงเบอร์ลินเมื่อไหร่คะ Xin lỗi, cho tôi đi qua được không? Excuse me, may I pass? ขอโทษครับ ผมขอผ่านหน่อยได้ไหมครับ ขอโทษค่ะ ดิฉันขอผ่านหน่อยได้ไหมคะ Tôi nghĩ rằng đây là chỗ của tôi. I think this is my seat. ผมคิดว่านี่เป็นที่นั่งของผมครับ ดิฉันคิดว่านี่เป็นที่นั่งของดิฉันค่ะ Tôi nghĩ rằng bạn ngồi nhầm chỗ của tôi. I think you're sitting in my seat. ผมคิดว่าคุณนั่งที่นั่งของผมครับ ดิฉันคิดว่าคุณนั่งที่นั่งของดิฉันค่ะ Toa nằm ở đâu? Where is the sleeper? ตู้นอนอยู่ขบวนไหนครับ ตู้นอนอยู่ขบวนไหนคะ Toa nằm ở cuối tàu. The sleeper is at the end of the train. ตู้นอนอยู่ขบวนท้ายสุดของรถไฟ ตู้นอนอยู่ขบวนท้ายสุดของรถไฟ Toa ăn ở đâu? Ở đầu tàu. And where is the dining car? At the front. และรถเสบียงอยู่ขบวนไหนครับ ขบวนหน้าครับ และรถเสบียงอยู่ขบวนไหนคะ ขบวนหน้าค่ะ Tôi ngủ ở tầng dưới được không? Can I sleep below? ผมขอนอนข้างล่างได้ไหมครับ ดิฉันขอนอนข้างล่างได้ไหมคะ Tôi ngủ ở tầng giữa được không? Can I sleep in the middle? ผมขอนอนตรงกลางได้ไหมครับ ดิฉันขอนอนตรงกลางได้ไหมคะ Tôi ngủ ở tầng trên được không? Can I sleep at the top? ผมขอนอนข้างบนได้ไหมครับ ดิฉันขอนอนข้างบนได้ไหมคะ Bao giờ chúng ta đến biên giới? When will we get to the border? เราจะถึงชายแดนเมื่อไหร่ เราจะถึงชายแดนเมื่อไหร่ Chuyến đi đến Berlin mất bao lâu? How long does the journey to Berlin take? ไปเบอร์ลินใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ ไปเบอร์ลินใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
Tàu hỏa bị muộn phải không? Is the train delayed? รถไฟจะเข้าช้าไหมครับ รถไฟจะเข้าช้าไหมคะ Bạn có gì để đọc không? Do you have something to read? คุณมีอะไรอ่านไหมครับ คุณมีอะไรอ่านไหมคะ Ở đây có gì để ăn và uống được không? Can one get something to eat and to drink here? ที่นี่มีอาหารและเครื่องดื่มขายไหมครับ ที่นี่มีอาหารและเครื่องดื่มขายไหมคะ Bạn sẽ đánh thức tôi vào lúc 7 giờ được không? Could you please wake me up at 7 o'clock? คุณช่วยปลุกผมตอน7 โมงได้ไหมครับ คุณช่วยปลุกดิฉันตอน7 โมงได้ไหมคะ